เหยียบอะไรติดเท้ามาเนี่ยลูกมันคืออะไรแม่จะเอาออกให้นี่ปู่ทำไมไม่เจ็บเหรอมันต้องเจ็บอยู่แล้วก็ทำเบาๆอยู่อะไรมาเถียงอีกหยุดเดี๋ยวนี้นี่ไงหลุดแล้วออกไปแล้วครับหลุดแล้วนะครับกาวมาลูกออกไปแล้วด้วยออกไปแล้วอารมณ์ดียังอ้วน